สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมารีวิวถนนจากอำเภอแม่เสลียงครับผมไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมตอนนี้เราก็ข้ามสะพานที่แม่น้ำแม่เสลียงครับผมเพื่อที่จะเข้าตัวอำเภอของแม่เสลียงครับผมเราก็ขับรถเข้าในตัวอำเภอนะครับผมด้านซ้ายมือก็จะไปตลาดสดแม่เสลียงครับผมแต่ตอนนี้เราจะไม่ไปทางตลาดนะครับผมเราจะมาทางตรงที่ว่าการอำเภอแม่เสลียงนะครับผมตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายครับผมด้านขวามือก็เป็นเทศบาลตำบลแม่เสลียงครับด้านหน้าเป็นซุ้มประตูของอำเภอแม่เสลียงนะครับเราจะมาชมตัวอำเภอแม่เสลียงครับผมถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่พอสมควรนะครับผมเป็นเมืองในหุบเขาแล้วดูจากสภาพบ้านเรือนก็คือเป็นเมืองเก่าครับผมมีประวัติมายาวนานนะครับผมตามที่ได้ศึกษามาก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยงและชาวละยาที่เข้ามาอยู่ตอนแรกตอนนี้เราก็ขับรถไปเรื่อยๆผ่านตัวอำเภอผ่านปั๊มน้ำมันปตท.บรรยากาศดีครับที่อำเภอแม่เสลียงท้องฟ้านี่ไร้เมฆเลยครับผมท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามมากอากาศจะไม่ร้อนมากครับผมสำหรับตอนเช้าก็จะมีหมอกคอเคลียอยู่ตามดอยตามเขาครับสวยงามมากตอนนี้เราออกมาที่เส้น108ครับทางหลวงหมายเลข108เราก็จะขับรถไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเลนสวนนะครับผมต้องใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังช่วงนี้ยังเป็นทางตรงครับผมสำหรับด้านขวามือของเราก็จะเป็นดอยนะครับผมด้านซ้ายจะเป็นหมู่บ้านเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านครับผมเริ่มจะมีโค้งแล้วครับผมตรงนี้เป็นโค้งป่าสักครับผมต้นสักจะเยอะมากครับผมก็น่าปลูกนะครับผมสำหรับต้นสักเนี่ยเพราะว่ามันสามารถทำประโยชน์ได้อย่างมากมายนะครับผมเอาไว้ทำบ้านทำอะไรก็ได้ทำกระท่อมทำอะไรได้หมดนะครับผมตอนนี้เราก็มาที่ถนน108ครับผมช่วงนี้เป็นทางโค้งนะครับผมเราก็จะมาบริหารเอวกันครับผมเพราะโค้งเยอะมากครับผมเป็นถนนที่โค้งเยอะครับขับไปได้ประมาณไม่เกิน100 เมตรก็จะเป็นโค้งแล้วครับผมคือไม่สามารถที่จะนับได้ว่ากี่โค้งเราก็ขับมาเรื่อยๆครับผมช่วงนี้ก็มีการทาพื้นถนนเป็นสีแดงนะครับผมบรรยากาศดีมากครับวิวสวยมากเนี่ยครับด้านซ้ายก็จะเป็นสถาปัตยกรรมของไทยใหญ่ครับผมตอนนี้เราจะเข้าอำเภอแม่ลาน้อยนะครับผมอำเภอนี้ก็จะมีพวกน้ำพุร้อนนาขั้นบันไดครับช่วงทำนาช่วงหน้าฝนครับสามารถมาเที่ยวได้ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับผมอำเภอแม่ลาน้อยที่บรรยากาศดีครับสวยงามมากบ้านเรือนจะสร้างตามไหล่เขาครับผมด้านหน้าเรานะครับผม ต
รงนี้เราก็จะผ่านอำเภอแม่ลาน้อยครับขับผ่านตัวอำเภอไปครับผมอำเภอขุนยวมก็ประมาณ60กว่ากิโลครับ69กิโลถนนก็เป็นเลนสวนครับไม่ใหญ่เท่าไหร่เป็นเส้นทางหลักครับที่จะไปจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมด้านขวาเป็นตลาดครับผมมีโรงเรียนด้วยครับด้านหน้าเด็กนักเรียนกำลังเลิกเรียนนะครับผมตรงนี้ก็มีการจำกัดความเร็วที่50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมพอมันเป็นโค้งนะครับมันจะวิ่งไม่ได้ครับผมวิ่งทำความเร็วไม่ได้ถ้าขับเร็วมากก็อันตรายนะครับผมจะแหกโค้งเอาครับผมเนี่ยครับมาดูโค้งครับโค้งบริหารเอวนะครับผมให้สมญานามว่าโค้งบริหารเอวเป็นถนนที่ใช้สำหรับออกกำลังกายบริหารเอวครับผมเนี่ยครับมันจะเป็นโค้งสไตล์แบบนี้ครับผมเป็นลักษณะแบบนี้ขนาดทางตรงก็ยังไม่ตรงนะครับผมยังมีโค้งเล็กๆน้อยๆนะครับผมเราก็จะตัดภาพไปเรื่อยๆครับผมคือตัดในช่วงที่โค้งสวยๆโค้งเด่นๆนะครับผมแต่ปกติก็คือโค้งครับขับไปได้ก็โค้งไม่ถึง100เมตรก็โค้งแล้วแต่ยอมรับที่วิวครับวิวสวยงามคือใครที่จะขับมาเส้นนี้ก็คือไม่ต้องรีบนะครับผมขับชมบรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆภูเขารอบดอยสวยงามครับผมตรงด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็นดอยนะครับผมถนนตัดตรงริมดอยนะครับผมส่วนด้านขวานี่ก็จะเป็นเหวตรงนี้ก็เป็นทางขึ้นทางลาดชันนะครับต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับผมมีป้ายห้ามแซงด้วยครับผมโค้งนะครับโค้งจะเป็นแบบนี้ครับผมต้องเข้าโค้งดีๆนะครับผมสำหรับเกียร์ของเกียร์ธรรมดานะครับก็ใช้ประมาณเกียร์3นะครับผมเกียร์3เกียร์4ประมาณนี้ครับผมเพราะทางจะไม่ลาดชันมากครับผมทางเส้นนี้ทางไม่ลาดชันมากแต่โค้งเยอะครับผมสำหรับเกียร์ธรรมดานี่เกียร์5ไม่ต้องมาวิ่งครับผมพอมันใช้แค่เกียร์3เกียร์4นะครับขับได้ประมาณ50-60อย่างมากก็80ครับผมชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผมบรรยากาศดีมากท้องฟ้านี่ปลอดโปร่งครับผมสีฟ้าสวยงามมากครับผมด้านข้างก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับผมของชาวบ้านเป็นจังหวัดที่หลงรักครับผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้คือครั้งที่2ครับผมคิดว่าน่าจะมีครั้งที่3ครับผมเพราะบรรยากาศดีมากครับเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมว่าเราจะไปที่ไหนบ้างของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ไปหลายที่พอสมควรนะครับผมแต่ละที่ก็คือบรรยากาศดีมากครับผมเนี่ยครับถนนสวยงามนะครับถนนแต่ก็คือแอบไว้ด้วยความอันตรายนะครับโค้งเนี่ยครับปกติก็จะขับแถวภาคอีสานก็คือจะเป็นทางตรงนะครับผมพอมาขับที่
ทางแม่ฮ่องสอนนี่เขามีแต่โค้งก็คือต้องปรับตัวสักหน่อยนะครับผมแต่ก็คือเป็นประสบการณ์นะครับผมในการขับรถที่มีทางโค้งเยอะๆแบบนี้ก็เป็นบททดสอบของเราเหมือนกันนะครับผมทั้งสภาพจิตใจร่างกายครับผมและทักษะเทคนิคในการขับรถต่างๆครับผมรวมทั้งสภาพของรถก็มีส่วนสำคัญทุกอย่างก็คือสำคัญทั้งหมดนะครับผมก่อนที่เราจะมาวิ่งเส้นนี้มาเที่ยวเงี้ยเราต้องเอารถเข้าศูนย์ตรวจเช็คก่อนนะครับผมตรวจเช็คน้ำมันต่างๆเครื่องยนต์กลไกเพราะความปลอดภัยนี่สำคัญที่สุดนะครับผมตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆครับผมชมวิวสวยงามมากครับผมช่วงนี้ก็ประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับผมแดดเริ่มจะส่องตาแล้วเนี่ยครับโค้งมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งเร็วมากครับผมประมาณไม่เกิน200 เมตรครับโค้งหนึ่งช่วงนี้เป็นทางลงเขาครับลงดอยครับผมเราต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับผมเนี่ยเป็นทางลงยาวครับผมตรงนี้คือเราต้องใช้เกียร์ต่ำครับต้องลดลงมาที่เกียร์3ครับพอดีเพื่อที่จะให้เครื่องยนต์เป็นตัวฉุดเราก็ใช้เบรกในการควบคุมอีกทีหนึ่งครับผมตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากครับผมวิวนี้สวยงามครับรับรองครับขับรถไปนี่เพลินครับวันที่ขับไปนี่ก็คือไม่มีความเครียดอะไรในการขับนะครับเพลินเพราะวิวสองข้างทางสวยงามครับอากาศก็ไม่ร้อนมากมีแดดก็จริงครับแต่ไม่ร้อนมากครับผมเพราะเป็นพื้นที่ที่อยู่สูงพอสมควรนะครับผมตรงนี้ครับวิวสวยมากด้านซ้ายเราเป็นดอยครับแล้วก็เหมือนเป็นแม่น้ำเนี่ยครับโค้งแบบนี้ก็โค้งนะครับหนุ่มใกล้ๆกันก็โค้งตอนกลางคืนจะลำบากเลยนะครับขับรถจะมีความอันตรายพอสมควรนะครับผมเส้นนี้วิวสวยครับชมวิวไปด้วยกันครับผมเราจะรีวิวเส้นทางที่เราไปเที่ยวนะครับผมบางคนที่จะได้มาเที่ยวเส้นนี้ก็อาจจะได้เข้ามาดูนะครับดูสภาพชมวิวทิวทัศน์ดูล่วงหน้าก่อนครับผมสำหรับคนที่เคยมาแล้วก็คือดูความเปลี่ยนแปลงของสภาพถนนบรรยากาศว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ลงดอยนะครับผมลงดอยแล้วก็จะโค้งด้วยใครที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานะครับผมรับรองปวดตัวครับผมเพราะมันต้องโค้งไปตามโค้งครับต้องเอี้ยวตัวไปมาตามลักษณะของโค้งครับผมตอนนี้เราก็จะเข้าอำเภอขุนยวมครับผมเหลืออีก3 กิโลเมตรก็จะเข้าอำเภอขุนยวมขุนยวมนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเด่นๆมากครับผมน้ำตกแม่สุรินทร์ทุ่งดอกบัวตองครับผมสวยงามมากช่วงพฤศจิกาภูชีเพอก็มีครับผมที่ขุนยวมช
ชมวิวก็จะคล้ายๆกับดอยพุยโคครับผมเข้าตัวอำเภอขุนยวมนะครับผมก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งครับที่บรรยากาศดีครับเป็นทางผ่านไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมมาชมบรรยากาศของอำเภอขุนยวมครับผมตรงนี้เราจะแวะปั๊ม PT ก่อนนะครับผมพอดีสมาชิกในรถเราอยากเข้าห้องน้ำครับผมแล้วเราก็จะเติมน้ำมันด้วยครับผมขับมาจากแม่เสลียงก็ค่อนข้างที่จะเปลืองน้ำมันพอสมควรครับพอเติมน้ำมันเสร็จเราก็ออกเดินทางกันต่อครับเนี่ยครับตัวอำเภอขุนยวมครับจะเป็นอำเภอที่อยู่บนเนินนะครับตรงนี้มันจะขึ้นเนินสักหน่อยครับบ้านเรือนคนก็อยู่บนเนินคือถ้ามีจักรยานมาปั่นเนี่ยขาขึ้นนี่ก็คือต้องใช้แรงพอสมควรนะครับผมถ้าขาลงนี่ไม่ต้องใช้แรงครับปล่อยจักรยานลงมาเลยนะครับผมดูบรรยากาศของอำเภอขุนยวมครับผมช่วงเช้าน่าจะบรรยากาศดีมากครับผมคือจะว่าไปก็คือเกือบทุกอำเภอครับของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมบรรยากาศจะดีมากเลยก็มีธนาคารเกือบครบนะครับผมเมื่อกี้ก็ธนาคารกรุงไทยตรงนี้ก็จะเป็นตึกอาคารบ้านเรือนนะครับผมห้องแถวค้าขายกันนะครับผมสภาพบ้านเรือนที่ตัวอำเภอขุนยวมก็จะเป็นไม้นะครับผมยังดูสภาพเดิมๆก็สวยงามไปอีกแบบครับผมเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองขุนยวมครับผมครับเป็นบ้านไม้แต่ถ้าว่าไปก็คล้ายๆบ้านทางอีสานเหมือนกันนะครับผมหรือภาคอื่นๆก็คล้ายๆสไตล์นี้ครับบ้านไม้พอพัฒนาจากบ้านไม้ก็จะเป็นบ้านคอนกรีตบ้านปูนไปครับผมด้านซ้ายเราน่าจะเป็นตลาดชาวบ้านนะครับผมมีของพื้นบ้านมาขายช่วงนี้ก็น่าจะเป็นตลาดครับด้านขวามือครับผมเป็นตลาดนัดนะครับผมตลาดตอนเย็นครับผมด้านซ้ายเป็นร้านกาแฟครับผมคือดูเหมือนเล็กนะครับขุนยวมเนี่ยแต่ยาวมากครับผมยาวหลายกิโลมากเนี่ยเราขับมาไกลนะครับเนี่ยยังตัวเมืองยังไม่หมดเลยครับผมเป็นอำเภอที่ยาวครับบ้านเรือนตัวเมืองตัวอำเภอนี่จะอยู่ติดถนนทางหลวง108นะครับผมเนี่ยพอขึ้นเนินขึ้นดอยเสร็จเราก็จะลงครับเป็นถนนทางลงแล้วครับผมก็จำกัดความเร็วที่50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมคือไม่ต้องขับเร็วมากครับผมเข้าเขตชุมชนแต่ดูในกล้องมันเหมือนจะเร็วนะครับผมแต่ไม่ได้เร็วครับผมขับประมาณ40-50นะครับผมก็ชมบรรยากาศอำเภอขุนยวมครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะออกตัวอำเภอขุนยวมครับผมช่วงนี้เป็นทางลงดอยนะครับทางลงเนินครับผมก็ต้องขับระมัดระวังสักหน่อยจะออกตัวอำเภอแล้วครับผมก็จะมีทางแยกไปทุ่งบัวตองครับทุ่งดอกบัวตองนะครับถ้าเลี้ยวขวาไปก็คือไปชมทุ่งดอกบัวตองนะครับผมแต่
ฤดูนี้ก็คือไม่มีแล้วครับผมต้องช่วงพฤศจิกายนครับผมพอเราออกจากอำเภอขุนยวมก็ขับต่อครับตะลุยโค้งต่อโค้งไม่หมดครับเนี่ยโค้งแบบนี้ทั้งเส้นเลยครับผมด้านข้างน่าจะเป็นดินสไลด์นะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยก็อันตรายพอสมควรครับใช้รถใช้ถนนจะมีร่องรอยเรื่อยๆตามข้างถนนครับร่องรอยดินซุดดินสไลด์ครับผมช่วงนี้ก็เป็นทางลงดอยครับผมก็ต้องลดเกียร์ลงมานะครับผมคืออย่าปล่อยให้รถลงเร็วนะครับผมถ้ารถลงเร็วเราจะเบรกไม่ทันหรืออาจจะเบรกร้อนเบรกแตกได้ครับผมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นทางตรงนี้ทางโค้งยาวพอสมควรครับผมชมบรรยากาศครับตัดมาก็เป็นโค้งอีกครับผมบริหารเอวไปเรื่อยครับผมตรงนี้ก็เป็นโค้งครับโค้งเล็กๆคือจะตัดตรงก็ไม่ตรงนะครับผมเป็นโค้งไปโค้งมาเจอแถวนี้ก็ต้องระวังสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านด้วยนะครับเพราะชาวบ้านจะมีการเลี้ยงสัตว์ครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นทางที่ลัดมาจากทุ่งดอกบัวตองนะครับผมสามารถมาออกตรงเส้นนี้ได้ครับผมเนี่ยจากตรงจุดนี้ไปถึงแม่ฮ่องสอนก็เหลือประมาณ40กิโลครับผมตรงนี้บรรยากาศดีมากครับผมด้านซ้ายมือเราเป็นดอยแดดกำลังส่องครับผมนะครับด้านซ้ายเป็นวัดสไตล์ไทยใหญ่ครับผมผสานวัดสไตล์ไทยด้วยไทยใหญ่ก็สไตล์ไทยใหญ่ก็มีสไตล์ไทยก็มีตรงนี้ไม่แน่ใจว่าชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับแต่เป็นหมู่บ้านที่บรรยากาศดีนะครับน่าจะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะครับพอดูจากสภาพบ้านเรือนก็น่าจะเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งตัดมาก็เป็นโค้งอีกครับผมคือหนีโค้งไม่ได้ครับถ้าไปแม่ฮ่องสอนนอกจากเราจะนั่งเครื่องบินนะครับผมขนาดนั่งเครื่องบินก็ต้องมาลุ้นตอนลงสนามบินอีกนะครับผมตรงนี้สวยงามมากนะครับผมด้านขวามือตรงดอยแดดจะส่องมามันจะออกเป็นสีแดงส้มๆครับสวยงามมากตรงนี้ก็เป็นทางลงดอยนะครับผมต้องลงเกียรต่ำครับเป็นทางลงยาวแต่ดีหน่อยก็คือจะมีโค้งมันจะไม่ลงตรงๆก็คือลงแล้วก็โค้งมันก็จะทำให้เราลดความเร็วได้ทันช่วงนี้ก็ทาพื้นถนนครับกันเลื่อนแล้วก็ให้เราลดความเร็วด้วยนะครับผมบรรยากาศสวยงามมากครับผมช่วงนี้น่าจะเป็นจุดผาป่องถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับก่อนเข้าตัวจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
คนจะมาชมวิวแถวๆนี้เยอะพอสมควรครับมันจะเป็นช่องดอยอะครับมันจะยาวไปเลยครับสวยงามมากถ้าเราขึ้นไปดูที่วัดพระธาตุดอยกองมูเราจะเห็นนะครับผมตอนนี้เราก็เข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วครับผมสองข้างทางเราจะเป็นพวกโรงแรมรีสอร์ทครับเยอะเรามาถึงก็5 โมงเกือบ6 โมงแล้วครับผมบรรยากาศกำลังจะมืดชมบรรยากาศของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมตัวจังหวัดครับตรงนี้ก็เป็นประตูเมืองครับผมเป็นซุ้มประตูเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับผมคือต่างจังหวัดเขาก็จะขับรถกันสบายๆไม่เร็วนะครับผมสโลว์ไลท์ครับผมคือเราต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะต่างจังหวัดเขาจะไม่ค่อยรีบอะไรเท่าไหร่ครับวันที่เราไปก็จะมีงานครับไม่แน่ใจว่างานอะไรด้านขวามือก็จะมีการออกบูธขายของต่างๆครับตามเต็นท์นะครับผมไม่แน่ใจว่างานอะไรงานกาชาดหรือเปล่าตรงนี้ก็จะมีร้านขายของเยอะครับคนก็จะมาเดินซื้อของกันก็จะปิดถนนเกือบครึ่งหนึ่งเลยครับผมถนนช่วงนี้ก็คือเราต้องขับช้าๆครับผมย่านแถวนี้ก็เป็นย่านสถานที่ราชการนะครับผมสถานที่ราชการของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผมนี่ครับขายของกันคนก็เดินจับจ่ายซื้อของครับตรงนี้ไก่ย่างแต่เราไม่ได้จอดครับผมเพราะเรายังหาโรงแรมที่จะพักไม่ได้ครับผมหรือถ้าเราหาโรงแรมได้เราก็น่าจะมาแวะก็น่าจะได้ของไปกินเยอะพอสมควรครับผมตรงนี้จราจรก็คับข้างทั้งรถและผู้คนครับเราก็ชมบรรยากาศครับการออกบูธออกงานขายของที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับไม่แน่ใจว่างานอะไรงานกาชาดหรือเปล่าเหมือนสไตล์งานกาชาดเลยครับผมคือวันนั้นเราก็รีบไปหาโรงแรมนะครับผมก็เลยไม่ได้แวะเลยคนก็เดินเที่ยวเดินซื้อของกันเยอะครับเราก็ขับรถได้ไม่เร็วมากนะครับผมก็มีคนเดินถนนสองข้างทางเลยครับผมเราไปขับเร็วก็เป็นอันตรายต่อตัวเราและตัวคนอื่นครับผมทางเข้าที่จัดงานครับผมช่วงเมื่อกี้ก็เป็นพวกสถานที่ราชการต่างๆด้านซ้ายมือครับที่เป็นดอยครับผมนั่นแหละคือวัดพระธาตุดอยกองมูครับผมอยู่บรรยากาศจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับตรงนี้เราก็มาติดไฟแดงครับผมน่าจะเรียกว่าไฟแดงแยกโตโยต้านะครับผมเพราะด้านหน้าเราเป็นโชว์รูมโตโยต้านะครับผมเราก็ตั้งชื่อให้เลยครับสี่แยกโตโยต้าครับผมด้านหน้าเราเป็นปตทครับเหมือนจะมีปตทที่เดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมพอที่สังเกตเห็นก็จะเห็นแค่ปตทตรงนี้ครับผม
ด้านซ้ายมือเราครับวัดพระธาตุดอยกองมูครับแถวๆนี้ตึกบ้านเรือนตึกร้านค้าต่างๆก็จะเป็นสไตล์ไทยใหญ่นะครับผมสวยงามมากครับตรงนี้ก็เป็นร้านค้าร้านขายครับผมตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมที่เราพักนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนน่าจะเป็นโซนเมืองเก่านะครับผมเป็นอนุสาวรีย์เจ้าเมืองน่าจะเจ้าเมืองของแม่ฮ่องสอนด้านซ้ายมือเราเป็นสนามกีฬาครับผมพอขับมาสักพักหนึ่งก็จะเป็นทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูครับเนี่ยซ้ายมือครับเป็นทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับผมบรรยากาศดีครับแม่ฮ่องสอนจังหวัดที่ล้อมรอบด้วยดอยครับมีแต่ดอยเป็นทะเลภูเขาทะเลดอยเลยครับผมวัดเยอะพอสมควรครับชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับผมชมบรรยากาศไปด้วยกันครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้เราก็จะเลี้ยวขวานะครับผมเพื่อที่จะไปที่โรงแรมของเรานะครับผมเราก็จะตรงไปเรื่อยๆสังเกตด้านขวานะครับเป็นห้างเก่าแก่ของเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับผมเป็นห้างเป็นตลาดด้วยตรงนี้ก็เป็นถนนวันเวย์นะครับผมครั้งที่แล้วเราจะมาพักอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับผมตรงซ้ายมือเราครับจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆครับผมเรานอนอยู่ตรงนี้นะครับผมแต่ครั้งนี้เรามานอนที่ใหม่ครับผมเราจะเลี้ยวขวาออกมาครับผมตรงนี้ก็สามารถเดินไปที่ถนนคนเดินไม่ไกลครับเดินไปได้วัดจองคำจองกลางนะครับผมเป็นจังหวัดที่เล็กๆครับสามารถเดินเที่ยวได้ปั่นจักรยานได้ครับผมตรงนี้เป็นย่านธุรกิจครับของเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับผมย่านนี้ก็จะเป็นย่านในเมืองดูสภาพเป็นในเมืองทันสมัยสักหน่อยครับผมเราก็ติดไฟแดงนะครับผมพอไฟเขียวเราก็ออกครับตรงนี้ก็จะมีพวกร้านแว่นตาร้านอาหารของวัยรุ่นครับเราก็จะตรงไปครับทางนี้ก็จะเป็นทางที่จะออกไปที่อำเภอปายครับผมถ้าตรงไปเรื่อยๆก็จะออกไปที่อำเภอปางมะพร้าวอำเภอปายก็เป็นทางที่เราจะไปที่โรงแรมครับผมชมบรรยากาศตัวเมืองอำเภอแม่ฮ่องสอนครับผมเซเว่นก็มีหลายสาขาพอสมควรครับผมร้านค้าเปิดด้านขวาก็เป็นสถานีตำรวจนะครับผมเนี่ยมาถึงแยกนี้เราก็จะเลี้ยวขวาไปที่โรงแรมของเรานะครับผมไฟเขียวพอดีครับผมเราก็จะเลี้ยวขวาไปอีกประมาณ 50-60 เมตรเราก็จะถึงโรงแรมเราแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็จะรีวิวถึงโรงแรมที่เราพักนะครับผมชมบรรยากาศถึงโรงแรมที่เราพักเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนรีวิวเส้นไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับผม